สวัสดีครับมาพบกับนายช่างนะครับอันนี้ไม่ได้เตรียมกันไว้นะครับก็เลยวันดีกันก็วันนี้เราวันดีพอลูกเดี๋ยวพ่อจะพรีเซนต์ก่อนว่าจะทำอะไรก็วันนี้ผมนะครับนายช่างเมื่อคลิปแรกเราได้พูดไปเรื่องเกี่ยวกับเครื่องตัดพลาสมาเราได้รีวิวไปแล้วคือจริงๆเรามีโปรเจกต์ที่เราซื้อ2เครื่องนี้มาเนี่ยเพื่อเราจะมาซ่อมไอตัวใบมีดรถตัดหญ้าที่เราซื้อนำเข้ามาเกือบ10 ปีแล้วตอนนี้มันได้เวลาที่เราจะต้องซ่อมแล้วคราวนี้เราก็จะมาแนะนำก่อนว่าเราซื้อเครื่องเชื่อม MMA มานะครับเชื่อม MMA ได้เชื่อมมิกได้คือตัวนี้เราก็ซื้อมานานแล้วเหมือนกันนะตัวนี้เกือบ7 เดือนกว่าแล้วยังไม่ได้ทำการประกอบเลย ก็เลยวันนี้เนี่ยก็คงจะต้องไปเริ่มที่คลิปเหมือนเดิมอีกแล้วคงต้องทำปลั๊กเพราะว่าตัวบ้านเราไม่ได้ทำเบรกเกอร์ไว้สำหรับต่อตัวตู้เชื่อม MMA ตัวนี้เราอาจจะตัดสินใจทำเป็นปลั๊กดีกว่าเพื่อความสะดวกในการเชื่อมเพราะว่าเราตั้งใจแล้วว่าเราจะไม่ใช้ถัง CO2 เพราะเราเลยเลือกเป็นลวดเชื่อมที่เป็นเขาเรียกว่าลวดเชื่อมฟักคอนะครับเดี๋ยวอยู่ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก็อันนี้ลวดเชื่อมที่เป็นฟักคอขนาดความหนานี่ช่างมองไม่เห็นที่ประมาณ 0.8 กล้องไม้ใกล้ครับ 0.8 mm นะครับก็ลวดเส้นนี้มันดีอย่างก็คือว่าข้างในเนี่ยนะมันจะเป็นตัวอันนี้เราสมมุตินะอันนี้มันคือสายทองแดงสายไฟฟ้าข้างในลวดเชื่อมฟักคอเนี่ยมันจะมีน้ำยาที่เรียกว่าฟักคอเนี่ยเวลาเราเชื่อมไปเนี่ยมันจะเป็นตัวเหมือนทำให้มันหลอมละลายได้ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฟักคอตัวนี้เราไม่ต้องไปใช้ก๊าซ CO2 เข้าไปเพื่อไปปกคลุมแนวเชื่อมอันนี้ก็สามารถเชื่อมได้ดีแต่อาจจะมีเรื่องของผิวเหล็กที่เราเชื่อมไปฟุดเนี่ยมันจะมีสะเก็ดเล็กๆบริเวณผิวเชื่อมแต่นั้นเราไม่ซีเรียสเพราะว่านายช่างเดี๋ยวจับใช้หินเจียก็ได้แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ทำชิ้นงานไปขายอะไรให้ใครแค่เอามาซ่อมรถตัดหญ้าที่เราซื้อมาเกือบ10 ปีแล้วตอนนี้มันถึงเวลาที่จะต้องซ่อมแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูว่ารถตัดหญ้าเรามันเป็นลักษณะแบบไหนแต่วันนี้เราก็คงเดี๋ยวแกะอุปกรณ์ให้ดูนะครับว่ามีอะไรมั่งอันนี้สิ่งที่เราซื้อมาเนาะก็พี่ก็อาจจะซื้อพี่น้องก็อาจซื้อแถวพวกได้อันนี้มาซื้อสินค้าซื้อในประเทศไทยไม่ว่าจะทุกอันที่เราพูดไม่ว่าจะเป็นห้างดังๆมีหมดเลยตอนแรกก็ว่าจะไม่แกะให้ดูเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้เครื่องนี้มันต่อสายกาวไหมปรากฏว่าเราแกะมาแล้วว่าโอเคเขาต่อคาวนี่ อันนี้เขาต่อเส้นสีเหลืองเนี่ยเขาต่อกาวเข้ากับตัวโครงเครื่องแล้วก็เสียบกาวนี่ตอนแรกเรามาเห็นตรงนี้เราคิดว่าเราจะต่อกาวดีไหมพอเรามาดูตรงนี้แล้วโอเคไม่ต้องต่อกาวแล้วก็เดี๋ยวเราประกอบกับก็ถ้ามาอยู่กับนายช่างหนิงแล้วครับทุกอย่างนี่คือแกะอย่างเดียวครับจริงๆแล้วเราชอบแกะอยู่แล้วเราก็แกะดูก็ถือว่างานตามราคาแหละครับเพราะตัวนี้เขาค่อนข้างจะราคาเยอะอยู่ก็เลยดูแล้วอุปกรณ์เขาแต่ละอย่างเขาค่อนข้างจะทำมาได้เนียนกริบเชื่อถือได้นะครับยี่ห้อนี้ iWell by Wellpro
เดี๋ยวเราขอคว้านหน่อยแล้วกันจริงๆเราว่าจะไม่ใส่เบเกอร์หรอกเราคงจะใช้ไอ้ปลั๊กอันนี้ยาวเลยรอจนกว่าปลั๊กใหม่เราจะมาเราคงไม่ใช้เป็นเบเกอร์เพราะว่าเราไม่ได้ต่อเบเกอร์ไว้โอ้เราตัดออกซะยับเลยนะ จริงๆแล้วเราใส่มาก็ได้แต่ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสแต่ไฟบ้านเรามีเบเกอร์อยู่แล้วปะเรามีเบเกอร์อยู่แล้วบ้านเรามีเบเกอร์ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวถ้าคนอื่นไปใช้แล้วเขาไม่มีเบเกอร์ก็จะอันตรายปะถ้าไฟบ้านเดิมเขาไม่ได้มีเบเกอร์จริงเครื่องนี้มันน่าจะอยู่กับพวกงานช็อปอะไรพวกที่เขาอยู่แบบสถานีฟิกนะฟิกอยู่กับที่งานแบบทำต่อเนื่องงานฟิกก็มีเบเกอร์เวลาเลิกใช้งานก็สับเบเกอร์ลงสเปคเขาก็คือ32แอมป์ตัวเบเกอร์นะแต่เราก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้เชื่อมลวดเราไม่ได้เชื่อมอันนี้แม็กซิมัมด้วยลวดเชื่อมมันเท่าไหร่อ่ะ 1.2 มิลป่ะเพราะเรามีลวดเชื่อมที่เขาแถมมาให้ก็กี่มิลนะนี่ 0.8 ส่วนไอ้กล่องเมื่อกี้ก็อันนี้เราซื้อเองเราไม่ได้แถมแล้วอันนี้เราก็ 0.8 เราคงใช้แค่นี้แหละถึงมันจะแม็ก1มิล 1.2 มิลเราก็คงไปไม่ถึงหรอกเราเป็นแค่ช่างอาชีพเราไม่ได้ช่างอาชีพเราเฉพาะกิจเฉพาะในครัวเรือนแค่ทำปลั๊กนี่เราก็ทำช้าแล้วเนี่ยคนอื่นก็อาจจะทำเสร็จตั้งนานแล้วคงแต่โม้อยู่ไงใช่ในช่างเราต้องโม้ก่อนเพจเรานี่ไม่เน้นเสร็จเร็วเน้นช้าแต่ชัวร์ดูแจ๋วเลยอันนี้ลักษณะแบบหนีบนี่เราจะใช้เอาไว้ง่ายเลยธรรมดาเราไม่ใช้เราก็ต้องหาอุปกรณ์ที่มันแบบหนีบได้บ้างเราเน้นอุปกรณ์นะบ้านเราไม่เน้นหรือว่าเน้นอุปกรณ์ไม่ได้ขายเนี่ยถ้าขายนี่รวยไปแล้วเนี่ยเน้นอุปกรณ์แล้วก็มาดูว่าอันไหนมันเหมาะสมไม่เหมาะสมเรียกว่าสายแอพพลายดีกว่าเห็นไหมปกติถ้าเราขี้เกียจนี่เราเอาสายใส่ไปนี่มันก็ถ้าขันไม่แน่นก็เกิดการอาร์คสัมผัสไม่ดีดูดิถ้าเราใส่อย่างนี้ไปเนี่ยเห็นไหมถ้าเราใส่อย่างนี้ไปเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่รู้สึกดีกว่าผมคิดว่ามันน่าจะหน้าสัมผัสมันน่าจะสัมผัสได้ดีกว่าถ้าเป็นทองแดงเราอยู่เป็นแท่งกลมๆอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดมันไม่แบนอย่างเงี้ยมันน่าสัมผัสมันเต็มเลยพูดไปแล้วจะหาว่าโม้ดีแน่นอนเดี๋ยวเราจะย้ำก่อนดีแน่นอนครับพี่น้องเราก็ย้ำสายกาวหน่อยเต็งเอามาจ่อตรงหน้ากล้องได้นะได้ครับเดี๋ยวขอดูก่อนโอ้โหช่างไม่มีแรงครับมาส่องวันนั้นไม่แน่นดึงครับดึง ถ้าดึงแล้วแบบหายใจแล้วขมแมวหลุดเนี่ยถือว่าไม่สำเร็จนะอันนี้ใช้ได้ครับเพราะมันก็กดแน่นพอสมควรหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปมาทดสอบวิธีการป้อนลวดเชื่อมกันนะคะขั้นแรกทดสอบปลั๊กก่อนที่เพิ่งทำไปเมื่อกี้ว่าพอเสียบไฟแล้วไฟจะติดหรือเปล่า
ก็ปรากฏว่าติดเรียบร้อยดีนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องไฟบ้านกระพริบหรือว่าไฟดับ เดี๋ยวผมก็ไม่รู้หรอกว่ามอเตอร์มันจะหมุนไหมเขาบอกให้กดปุ่มนี้นี่แล้วมันก็จะหมุนกดปุ่มแดงนี่นะครับกดปุ่มแดงแล้วทดสอบดูว่ามอเตอร์มันทำงานหรือเปล่าจิ้มใกล้นี่ครับผมเดี๋ยวเราปิดปลั๊กนี่ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ลวดแกะลวดก่อนจะเห็นได้ว่ามันจะจริงๆแล้วอันนี้มันจะเขียนขนาดเบอร์ลวดไว้ให้เราเนาะเนี่ยถ้าเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเราก็ดูเลยเนี่ย 0.8 กับอีกร่องหนึ่งใหญ่หน่อย 0.9 แล้ววันนี้เราก็ซื้อลวดมาที่0เท่าไหร่ 0.8 เพราะฉะนั้นเราก็เอา 0.8 เข้าร่องในใช่ไหมครับหัวหน้าช่างโอเค 0.9 อยู่ข้างนอกตัวนี้เป็นตัวประคองซึ่งมันก็จะมาล็อกกับไอ้ด้านหลังของตัวของเครื่องมองเห็นไหมครับรูก็ไม่ใหญ่นะปลอกทองเหลืองแล้วก็มีรูข้างในอันนี้ไม่ได้ใส่ไปใช้ติดหัวมาเลยอาศัยเดาๆว่าเข้าเกณฑ์มันก็จะล็อกได้ไงนี่ครับต้องล็อกไว้ก่อนป่ะทางโน้นมีตัวล็อกสายไหมให้มันตึงอ่ะมีเดี๋ยวให้กล้องมาทางนี้ก็นี่ไม้ใกล้เลยครับไม้ใกล้เลยอันนี้เนี่ยอยู่ร่องเบอร์ 8แล้วเรียบร้อยแล้วก็กดไอโรลเลอร์เนี่ยเพื่อทำการแบบเขาเรียกว่าประคองให้กดน้ำหนักโรลเลอร์เนี่ยให้โรลเลอร์มันอยู่ในกดลวดให้อยู่ในร่องแล้วกันแล้วนี้ก็ดึงมาล็อกปึ้งเขาบอกให้ปรับไว้แค่ประมาณเบอร์ 3ขันลงไปเบอร์ 3นะดูไอ้ที่ดำๆนี่มันลงมาเนี่ยพอละแค่นี้แล้วเดี๋ยวผมจะมากดปุ่มเพื่อให้ไอ้เจ้านี่มันออกมาดูนะใช้ไฟป่ะต้องใช้ไฟลืมครับไม่ต้องใช้ไฟที่บ้านเราป่ะไม่ต้องใช้ครับเราแค่จะเปิดมอเตอร์ไดเอาไฟออกมาถ่ายอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวครับเข้ามาอย่าหนีกล้องยังไม่ได้เชื่อมครับกดปุ่มแดงเพื่อให้ฟีดมันออกดูมันหมุนไหมช่างช่วยมือจับด้วยนะครับมือขวาทำงานครับกดครับลวดหมุนออกยังมาแล้วครับเห็นยังครับลวดมาแล้วเป็นอันว่าลวดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองเชื่อมที่ช็อปเราก็อันนี้จริงๆดูเหมือนถ้าคนเคยเห็นก็จะรู้นี่มันคือรถตัดหญ้านะครับ
จริงๆมันใช้ได้อยู่นะครับก็ใช้เป็นเครื่องยนต์คูโบต้าดีเซล2สูบตัวรหัสเครื่องนี่จำได้ว่ามันน่าจะเป็นตัว GDZ 15นะรุ่นนี้ก็อยู่กับที่บ้านสวนมาเป็นเวลาจริงๆก็10 ปีแล้วนะครับที่ใช้มาแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าตรงไหนที่ว่าที่ผมจะใช้เครื่องพัดมาตัดแล้วก็ทำการเปลี่ยนเดี๋ยวตามกล้องตามมานะครับจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยเหล็กเนี่ยมันคงความหนาเนี่ยคงไม่น่าจะถึง2 มิลแล้วครับมันเราเชื่อมปะผูกไปแต่คราวนี้เนี่ยเอานิ้วเอาไม้แย่ได้เนี่ยบริเวณเนี้ยเดี๋ยวเราจะใช้พัดมาตัดทั้งหมดเลยเนี่ยผูกหมดแล้วเนี่ยเริ่มจะหลุดแล้วนะครับเนี่ยเราจะตัดตามรอยนี่หมดเลยตัดตามรอยจนเราใส่ใหม่ครับโอ้ช่วงนี้มีลูกสมาชิกเข้ากล้องนะครับเดี๋ยวเราจะใช้พัดมาตัดนะครับแล้วก็เอาเหล็กมาลงใหม่แล้วก็ใช้ตัวเครื่องเชื่อมตัวใหม่ของเรา iWell MMA เชื่อมเก็บงานตัดออกไปเลยครับแล้วก็เอาเหล็กมาตัดพัดมาให้เข้าตามร่องเหล็กนี่เลยก็เป็นอันว่าเสร็จเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะรถคันนี้มันติดนะครับเนี่ยก่อนจะสตาร์ทรถคันนี้นะครับไอตัวนี้เป็นอินเตอร์ล็อกนะอินเตอร์ล็อกก็คือแปลว่าอะไรแปลว่ามันเป็นเหมือนแปลภาษาไทยว่าอะไรเป็นระบบป้องกันเป็นระบบป้องกันเป็นระบบป้องกันแบบความปลอดภัยในการที่เราจะขึ้นรถแน่แล้วนะจะสตาร์ทใช่ไหมถ้าจะสตาร์ทก็ต้องเอานี้ให้มันอยู่ในจุดที่มันทำงานได้แล้วก็เหยียบเบรกให้กุญแจเข้ามาอย่ากลัวครับเนี่ยติดแล้วอันนี้สามารถเอานี้ขึ้นรถคันนี้ขับได้ดีมากนะครับดูนะเดี๋ยวไปเก็บมานะตัวนี้ก็เป็นสมาชิกบางแก้วอีก1 ตัวนะคะชื่อพี่เบสค่ะเป็นพี่ใหญ่สุดของบ้านตัวใหญ่สุดแล้วก็ตัวอ้วนด้วยนะคะหน้าตาเหมือนดุมากแต่จริงๆนมแนมสุดๆเลยค่ะพี่เบสมองกล้องหน่อยเร็วสวัสดีครับก่อนเร็วมาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับพี่เบสดีพ่อก่อนพ่อก่อนเร็วสวัสดีเร็วสวัสดีเก่งมากอีกข้างนึงเก่งมากเอางี้กินโฟมไปก่อนลูกช่วงนี้ต้องประหยัดเศรษฐกิจต้องประหยัดค่าโฟมไหมเรียบร้อยประหยัดครับอันนี้คือต่อสายกราวใช่ปะใช่ไหมใช่ครับก็ด้านหน้าครับคือเขามี2โหมดถ้าเราจะเชื่อมอันนี้เชื่อมไฟฟ้าเนาะข้างล่างนี่แต่เราจะเชื่อมมิกนะครับเราไม่ได้เชื่อม MMA เราก็ select ไปบนนี่เดี๋ยวผู้จัดละครถอยหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมแล้วถ่ายทันไหมครับ เอาอีกแล้วทันก็กล้องนี้ถ่ายไว้ไงคนถ่ายหัวใจวายแล้วครับ คนถ่ายหัวใจวายแล้วครับผม
ภูมิใจนำเสนอ กับแนวเชื่อมที่ได้ลองเล่นจริงๆแล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกที่ได้เล่นได้เชื่อมดูแนวแรกครับทุเรศขนาดไหน แต่อันนี้แนวที่2หลังจากที่เลิกตกใจกับเครื่องแล้วอันนี้ใช้ลวดเชื่อมที่เป็นฟักคอนะครับไม่ได้ใช้ลวดเชื่อมธรรมดาที่ใช้ถังไอตัวก๊าซ CO2 ก็ถือว่าสะเก็ดตรงเนี้ยก็ไม่เยอะมากนะเนี่ยเขาเรียกสะเก็ดตรงเนี้ยก็จริงไม่ต้องถูๆด้วยมือก็ออกแล้วนะครับเนี่ยเห็นบอกว่าต้องใส่ผงอะไรไม่ใช่เหรออ๋อไม่ต้องใช้ครับอันนั้นเป็นพวกลวดเชื่อมที่เป็นลวดเชื่อมอันแรกที่เป็นลวดเชื่อมที่ไม่มีฟักคอไงที่เขาแถมมาไงเราใช้ลวดเชื่อมที่มีฟักคอนี่ดีกว่าไม่ต้องใช้ถัง CO2 โอเคก็ถือว่าก็ลองพี่ๆน้องๆก็ลองติชมนะครับผมจะปรับปรุงสีมือเชื่อมให้ดีกว่านี้อันนี้คือจริงๆแล้วไอตัวคือตู้เชื่อมที่เป็นตู้เชื่อมมิกกับ MMA เนี่ยจริงๆผมเพิ่งเคยเล่นมิกครั้งแรกนะตอนสมัยเด็กๆก็ไม่เคยใช้หรอกเดินผ่านในช็อปเขาเฉยๆแต่นี่เป็นครั้งแรกก็ถือว่าโอเคนะครับกับการที่จะไปเชื่อมปะแผลผุของรถตัดหญ้าที่เราใช้มาเกือบ10 ปีคราวนี้แหละรอแน่นอนคิดว่าเป็นไงคะประสิทธิภาพโอเคไหมสำหรับผมนี่ถ้ามีคะแนน10 เต็ม 10เนี่ยผมให้10 เต็ม 10แต่สีมือเชื่อมผมเนี่ยผมเอาไป6 เต็ม 10เพราะว่ายังต้องฝึกอีกครับแต่ว่าไม่กลัวหรอกเพราะว่ามันอยู่กับเรายิ่งใช้ยิ่งฝึกหรือยิ่งแบบได้มีการแบบลงปฏิบัติบ่อยๆเนี่ยมันจะคล่องเพราะว่าอีกอย่างเราไม่ได้ไปเรียกว่าไปทำงานให้กับใครเราทำงานให้กับในบ้านสวนเราเองแล้วก็ซ่อมเครื่องมือเครื่องจักรของเราเองก็ถือว่าสำหรับผมโอเคเลยนะครับเพราะว่าคือการที่เราได้ทำแต่ละ EP เราซื้อเครื่องมือมาเนี่ยเราไม่ได้ซื้อเพื่อที่จะมาแบบมาแบบเล่นมาโชว์หรือมาแบบไลฟ์สดอะไรเงี้ยเราต้องการซื้อมาใช้ของเราจริงๆอย่างที่เราได้ให้เห็นไปว่าไอ้เครื่องอุปกรณ์การเกษตรเราเนี่ยมันก็เริ่มมีชำรุดมีเสียหายเราก็ต้องมีการดูแลซ่อมแซมแล้วก็ให้มันกลับมาให้มันใช้งานได้เหมือนเดิมก็สำหรับนายช่างแล้วก็ต้องขอบคุณเครื่อง iWell ที่ว่ามือใหม่อย่างเราเชื่อมออกมาแล้วงานมันเนียนมันเครื่องมันไม่สะดุดแล้วเวลาฟีดมันนิ่งอะไรเงี้ยก็ดีเลยครับก็อยากจะให้พี่ๆน้องเช่นเคยนะครับก็คือถ้าอยากให้เรารีวิวอะไรหรือถ้าเราสามารถรีวิวได้เราไปหาหยิบยืมใครมาได้เนี่ยแต่อันนี้ของเราเองเราก็จะรีวิวให้ดูที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องด้านช่างด้านเกษตรก็วันนี้ก็ต้องอยากให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะครับตอนนี้ยอดเราเนี่ยทะลุ50 Subscribe นะครับเราก็อยากให้เพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้เราหน่อยเพื่อให้เราทำคลิปดีๆสาระดีๆให้เพื่อนๆได้ไปเอาไปปรับปรุงแล้วก็เอาลองไปทำที่บ้านดูบ้างเผื่อจะได้ข้อคิดจากเราที่เราทำเนี่ยก็ได้ไปต่อยอดให้มันดีกว่าเราที่เราทำยิ่งขึ้นนะขอบคุณครับ